ดำสน็อกเกิลตรงนี้เลยเหรอพูดจริงไหมเนี่ยน้ำติดหน้ากล้องพอดีกูจะไปคอนโทรลมันได้ไหมล่ะหายไปกูถ่ายเองเนี่ยปรบมือให้กล้องหน่อยทุกคนบอมมาดึงกางเกงขึ้นหน่อยเฮ้ยยัยตูดออกแล้วเฮ้ยอยากเห็นสุภาษิตไหมมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำอันนี้คือแล้วเหรอ
หมวกมันเอียงอ่ะเกิดฮัลโหลทุกคนโอ๊ยวิดีโอไหมอ่ะหัวชนอ่ะเจ็บอ่ะสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับจุดอะไรนะจุดชมวิวชมวิวเกาะขาม เกาะขามปอดจะเย็นเกี้ยวกาดหัวชนเราเจ็บสวยงามถ้าไม่ติดว่าฟ้าครึ้มน่าจะได้สวยกว่านี้ป่ะถ้าไม่ติดฟ้าครึ้มนี่นะเวิร์กกันนะ